สำหรับใครที่มองหาอยู่นะครับปืนของเล่นคัดปอก G34 Taurant Tactical ก็ได้กลับมาวางจำหน่ายอีกครั้งครับโดยตัวปืนนะครับจะมีจุดเด่นในเรื่องของเฟรมปืนนะครับที่มีการทำลายกันลื่นที่ค่อนข้างเหมือน BB กันเลยนะครับผมส่วนในเรื่องของแมกกาซีนนะครับเขาจะทำมาคล้ายๆของตูด Taurant Tactical แต่ตัวแมกกาซีนจะบางกว่าตัวกล็อก 26 เยอะครับทำให้บรรจุกระสุนได้มากกว่านิดนึงลูกกระสุนนะครับจะมีความไม่เหมือนกันครับตัวใหม่จะใหญ่กว่านิดนึงทำให้เวลาที่ยิงออกไปเนี่ยอาจจะแรงกว่าตัวของกล็อก 26 เยอะครับสำหรับใครที่อยากซื้อผมแปะลิงก์ไว้ให้แล้วก็ไปตามกันได้นะครับ